มอสโกมหานครเก่าแก่แห่งพงศาวดารเดือนกันยายน 2567 นครมอสโกรัสเซียมีอายุเก่าแก่มากครบ 877 ปี ชาวรัสเซียเรียกว่าวันซิตี้เดย์ตั้งอยู่ริมแม่น้ำมอสควาปัจจุบันยังคงเป็นเมืองหลวงและเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศรัสเซียในเขตใจกลางเมืองมีประชากรประมาณ 12.6 ล้านคนแต่ถ้านับรวมพื้นที่รอบเขตเมืองเข้าไปด้วยจะมีประชากร 17 ล้านคนและถ้านับรวมพื้นที่ปริมณฑลรวม 26,000 ตารางกิโลเมตรจะมีประชากรถึงราว 20 ล้านคนจึงจัดเป็นหนึ่งในเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดมีประชากรมากที่สุดในยุโรปเมื่อก่อนเมืองนี้เป็นเพียงป้อมปราการเมืองเล็กๆเท่านั้นย้อนไปพุทธศักราช 1690 บันทึกของเจ้าชายยูริโดนกอรูกีเขียนถึงเจ้าชายสวิยาโตฟโอกาวิดผู้เป็นพระญาติและพันธมิตรเป็นข้อความแรกที่มีการกล่าวถึงเมืองมอสโกปีพุทธศักราช 1699 เจ้าชายยูริได้สร้างป้อมปราการจากไม้ปัจจุบันคือพิกัดพระราชวังเครมลินจึงเป็นเสมือนผู้ก่อตั้งเมืองมอสโกเมื่อครั้งนั้นยังเป็นเพียงเมืองเล็กๆยุคต่อมามีการใช้หินปูนขาวในการสร้างกำแพงทำให้มอสโกเคยมีชื่อรองอีกชื่อว่าเมืองหินขาวสมัยพระเจ้าอีวานที่ 3 มหาราชการเวลาผ่านไปหินปูนขาวเริ่มแตกร้าวจึงปรับปรุงวังเครมลินอีกครั้งโดยใช้สถาปนิกชาวอิตาเลียนเป็นผู้ควบคุมใช้อิฐสีแดงในการสร้างกำแพงจนอยู่มาถึงทุกวันนี้สมัยของซาอีวานที่ 4พระองค์ได้ใช้ชื่อซาหรือจักรพรรดิเพื่อแสดงการสืบทอดอาณาจักรโรมที่ 3ต่อจากกรุงคอนสแตนติโนเปิลที่ล่มสลายลงไปจึงสร้างวิหารเซนต์บาซิลสถาปัตยกรรมรูปทรงแปดเหลี่ยมเพื่อฉลองการเอาชนะข่านแห่งคาซานจักรวรรดิมองโกลกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของรัสเซียมาจนถึงปัจจุบันในศตวรรษที่ 17 มอสโกถูกบุกยึดโดยโปแลนด์จนกระทั่งขุนศึกคุสมามินินและตามิซีโปซากีรวบรวมกำลังปลดปล่อยเมืองจากโปแลนด์ได้จึงมีอนุสาวรีย์ของทั้งสองท่านอยู่ที่หน้าวิหารเซนต์บาซิลปี 2156 มิคาอิล โรมานอฟก่อตั้งราชวงศ์โรมานอฟปกครองรัสเซียต่อมาอีกกว่า 300 ปีปี 2255 พระเจ้าปีเตอร์มหาราชได้ย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กปี 2355 จักรพรรดินโปเลียนนำกองทัพฝรั่งเศสบุกเข้ามอสโกรัสเซียตั้งใจทิ้งเมืองว่างเปล่าไว้จากนั้นปิดล้อมจุดไฟเผาเมืองต่อสู้นับเดือนทำให้กองทัพฝรั่งเศสต้องล่าถอยออกไปสูญเสียทหารไปราว 90% หรือเกือบ 600,000 นายต้องจารึกความพ่ายแพ้ยุโรปครั้งใหญ่ต่อรัสเซียปี 2440 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสรัสเซียส่งผลให้มหาอำนาจล่าอาณานิคมอังกฤษฝรั่งเศสไม่กล้ายุ่งกับสยามอีกเลยจึงไม่ตกเป็นเมืองขึ้นใครปี 2461 หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพรรคบอลเชวิกสหภาพโซเวียตย้ายเมืองหลวงกลับไปที่มอสโกอีกครั้งปี 2484 ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กองทัพเยอรมนีและอิตาลีบุกกรุงมอสโกเปิดฉากสงครามภาคพื้นดินที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แต่จบลงด้วยความพ่ายแพ้แตกทัพหนีของฝ่ายเยอรมนีทหารหลายแสนในถูกแช่แข็งอุณหภูมิติดลบ 45 องศาเซนเซียสโดยปราศจากเสื้อผ้ากันความหนาวหลังสิ้นสุดสงครามโลกพรรคบอลเชวิกที่ปกครองแบบสังคมนิยมได้ทำลายโบสถ์เก่าหลายแห่งเพื่อจะนำพื้นที่สร้างอาคารขนาดใหญ่สำหรับเป็นที่ทำการของรัฐผังเมืองถูกปรับเปลี่ยนและขยายถนนรวมทั้งระบบคมนาคมรถไฟใต้ดินปี 2523 นครมอสโกเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและปี 2561 เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันฟุตบอลโลกนัดชิงชนะเลิศสรุปว่าตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานของกรุงมอสโกเต็มไปด้วยเรื่องราวอันเข้มข้นผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านสงครามใหญ่มาแล้วหลายครั้งแต่ยังคงรักษาเมืองไว้ได้จนกลายเป็นเมืองศูนย์กลางด้านการเมืองการปกครองการเงินการคลังเศรษฐกิจอุตสาหกรรมการศึกษาและการท่องเที่ยวตราบจนถึงปัจจุบันนั่นเองโปรดกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไปและกดไลค์กดแชร์ไว้ดูภายหลัง